ลองหลับตาจินตนาการว่าคุณยืนอยู่ตรงนี้ที่ทะเลและภูเขามารวมกันเป็นหนึ่งเสียงคลื่นซัดฝั่งเบาๆลมเย็นพัดผ่านใบไม้บนยอดเขาที่ตั้งตระหง่านานนี่คือสถานที่ที่เวลาเหมือนหยุดนิ่งมองไปที่ผืนน้ำสีครามมหาวิทยาลัยสะท้อนแสงแดดยามเช้าราวกับกระจกแห่งความฝันภูเขาสีเขียวขจีด้านหลังยืนหยัดมั่นคงดุจผู้พิทักษ์แห่งธรรมชาติที่เงียบสงบฟังสิเสียงคลื่นที่ร้องเพลงกล่อมโลกลมที่พัดผ่านช่องเขาเหมือนกำลังกระซิบบอกเล่าเรื่องราวของวันที่ผ่านไปและความหวังของวันใหม่เมื่อแสงแดดลูบปลายผิวน้ำคุณเห็นสีทองระยิบระยับราวกับดวงดาวในยามค่ำภูเขาคอยโอบกอดทะเลไว้เหมือนเตือนเราว่าทุกสิ่งในธรรมชาติเชื่อมโยงกันอย่างลงตัวที่นี่คุณจะรู้สึกถึงอิสรภาพกลิ่นเกลือจากทะเลผสมผสานกับความสดชื่นของป่าเขาชวนให้คุณปล่อยวางและค้นพบความสงบในใจเมื่อมองไปที่ขอบฟ้าคุณเห็นอะไรความฝันความหวังหรือแค่ตัวคุณที่ได้พบกับความเงียบสงบธรรมชาติคือครูที่สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างแท้จริง